บทที่14หน้า241เร่งความเพียรสู่สภาวะจิตธรรมยืนบนผิวน้ำโปรดชายหาปลาการบำเพ็ญสมณธรรมณเขื่อนห้วยกุ่มการบำเพ็ญเพียรจิตภาวนาหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมดำเนินไปด้วยความดูดดื่มในอัตในธรรมผู้คนไม่ค่อยมารบกวนการบำเพ็ญสมาธิธรรมการพิจารณาสภาวะธรรมที่เกี่ยวกับจิตของตนสภาวะธรรมแวดล้อมภายนอกที่มาเกี่ยวข้องทั้งเบื้องบนเบื้องล่างที่แวะเวียนเข้ามาสนทนาธรรมทั้งเทพเทวดาพญานาคภูมิวิญญาณจากสถานที่ต่างๆท่านก็เมตตาโปรดแสดงอัตแสดงธรรมตามสถานะภพภูมิแห่งผู้มาเยือนต่างเข้าใจในหลักธรรมตามสมควรแก่สถานะภพภูมิของตนด้วยกรรมสร้างสรรค์บันดาลให้เป็นไปตามธรรมชาติทั้งกลางวันกลางคืนอิ่มเอิบเพลิดเพลินเจริญธรรมแต่การดำรงอยู่แห่งสมณธรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนั้นกลับไม่มีสิ่งใดวุ่นวายเท่ากับมนุษย์ผู้ที่สร้างแต่ความกังวลใจให้และโดยผืนป่าห้วยกุ่มแห่งนี้เป็นสถานที่อุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติสร้างสรรค์มีทาราน้ำไหลรอบบริเวณทำให้มีปลาชุกชุมมากวันหนึ่งมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ชักชวนกันออกไปหาปลาบริเวณริมน้ำใกล้ป่าห้วยกุ่มสถานที่ที่หลวงพ่อสายทองเดินจงกรมภาวนาชาวบ้านที่ไม่เข้าใจเรื่องการภาวนาของพระถึงกับมีความคิดว่าเป็นความแปลกใหม่เพราะไม่ค่อยเห็นพระหรือนักปฏิบัติใดปฏิบัติเช่นนี้กลุ่มชายหาปลาทั้งหลายนั้นที่ยังไม่มีจิตใจเลื่อมใสเห็นดังนั้นจึงหาวิธียั่วยวนอารมณ์ตบะถ้ำของหลวงพ่อสายทองในขณะที่กำลังเดินจงกรมภาวนาจึงพากันมากลั่นแกล้งขัดขวางในการเดินจงกรมรบกวนทางจิตใจยั่วยวนต่างๆนานาขัดขวางการเดินจงกรมภาวนาตลอดเวลาหลวงพ่อสายทองเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่คนเหล่านั้นยั่วยวนใจจึงได้แนะนำตักเตือนกลุ่มชายหนุ่มคณะนี้จำนวนประมาณ7 ถึง 8คนหาได้ยอมเชื่อฟังแต่ประการใดยังคงปฏิบัติตัวน่ารังเกียจรบกวนการเดินจงกรมภาวนาของหลวงพ่อสายทองตลอดเวลาบ้างแกล้งจับปลาบนทางจงกรมบ้างทำเสียงรบกวนสมาธิบางครั้งจับปลาได้ก็นำมาเผาปิ้งย่างใกล้ๆทางจงกรมทำการพัดวีควันไฟส่งกลิ่นปลาย่างให้มาทางจงกรมเพื่อยั่วยวนให้หลวงพ่อสายทองเกิดความอยากที่จะกินปลาด้วยกับเขาแต่เขาหารู้ไม่ว่าสิ่งที่มายั่วยวนนั้นไม่สามารถทำให้ศีลที่หลวงพ่อสายทองครองตนในธรรมวินัยวิบัติได้แม้แต่น้อยจึงมาพิจารณาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแม้จะบอกกล่าวใดๆก็ไม่ฟังครั้นจะใช้กำลังใดๆก็จะสู้เขาไม่ได้เพราะเขามีกันหลายคนจะเป็นบาปกรรมต่อกันเสียเปล่าซึ่งไม่มีประโยชน์อันใดเลยการบำเพ็ญของหลวงพ่อสายทองสภาวะอารมณ์อยู่ในสภาวะที่บีบบังคับตนเองตลอดเพราะร่างกายนั้นอดอาหารมานานหลายวันหิวก็หิวแต่ต้องสู้อดทนเพื่อเอาชนะกิเลสในใจให้ได้กลับต้องมาถูกยั่วยวนให้มีโทสะจากกลุ่มคนเหล่านี้เราจะเอาอย่างไรดีกับคนเหล่านี้จึงจะเอาเขาอยู่ผู้รู้ในจิตบอกให้ทราบปิดซะสิอย่าส่งใจไปหาเขาอย่าเอาเรื่องของเขามาพิจารณาห้ามหันไปมองเขายืนด้วยความสำรวมระมัดระวังตั้งแต่นี้จนถึงค่ำจึงค่อยถอนจิตออกมาจิตหลวงพ่อสายทองถามผู้รู้และสอนจิตตนเอาอย่างนั้นหรือเอาก็เอามันจะเป็นอะไรก็เป็นไปเราเองก็ได้มอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บำเพ็ญมานับตั้งแต่วันที่ได้บวชแล้วเราจะเสียดายอะไรอีกเขาจะมาฆ่าก็ให้เขามาฆ่าวันนั้นตั้งแต่เช้าหลวงพ่อสายทองเดินจงกรมอยู่อย่างนั้นกลับไปกลับมาจนถึงเวลาบ่าย3 โมงจึงมาพิจารณาเรื่องของกลุ่มชายหาปลาที่มายั่วยวนโทสะรู้ว่าครั้งนี้คนกลุ่มเหล่านี้ได้พากันออกไปหาปลาตามปกติวันนั้นกลุ่มชายชะกันทั้งหลายนั้นได้พากันออกไปหาปลาบริเวณน้ำในเขื่อนห้วยกุ่มตามปกติหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมทราบทางจิตและได้คิดพิจารณาทบทวนถึงวิธีการที่จะทำให้ชายกลุ่มนี้ได้สติรู้อะไรควรไม่ควรประพฤติถึงความเหมาะสมไม่เหมาะสมที่ประพฤติตนรบกวนการบำเพ็ญสมณธรรมของท่านเนื่องเพราะชายหาปลากลุ่มนี้ยังไม่เชื่อมั่นว่าจะมีพระดีพระแท้มาอยู่ในสถานที่จึงประพฤติตนเป็นเช่นนี้ใจไม่เชื่อมั่นในองค์หลวงพ่อสายทองทางหลวงพ่อสายทองเองเมื่อพิจารณาความประพฤติของกลุ่มชายหาปลาทั้งหลายนั้นเห็นว่าในจิตใจเขาก็ยังถือว่าหยาบกระด้างกระเดืองไม่มีความเคารพยำเกรงต่ออัตต่อธรรมใดๆเลยไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักหลวงพ่อสายทองคิดพิจารณาถึงบุคคลประเภทนี้หากเราไม่แสดงอะไรกำราบปราบปรามเลยก็คงไม่ได้การจำเป็นต้องโปรดเขาให้ลดทิฐิลง
มื่อพิจารณาดังนั้นขณะเดินจงกรมภาวนาอยู่นั้นหลวงพ่อสายทองจึงได้กำหนดจิตรวมลงแล้วส่งกระแสอินทรีย์ธรรมออกไปเพื่อไปปรากฏยืนเดินจงกรมกลับไปกลับมาอย่างนั้นอยู่บนผิวน้ำซึ่งในบริเวณเขื่อนน้ำนั้นเป็นจุดบริเวณใกล้กับกลุ่มชายหาปลากำลังพากันทอดแห่ด้วยความเพลิดเพลินสบายอุราขณะนั้นเองเมื่อกลุ่มชายทั้งหลายกำลังจะเหวี่ยงแห่ออกไปพลันสายตาได้สะดุดต้องกับพระรูปหนึ่งซึ่งเขาจำได้ว่าเป็นรูปเดียวกันกับที่พวกเขากลั่นแกล้งรบกวนการภาวนาของท่านอยู่ตลอดเวลาคณะกลุ่มชายหาปลาที่กำลังหาปลาอยู่ในน้ำให้เห็นเป็นประจักษ์ด้วยตาเนื้อทั้งสองข้างต่างตกใจเมื่อได้ประจักษ์เห็นรูปกายพระสงฆ์รูปที่ตนรบกวนกลั่นแกล้งขัดขวางยั่วยวนโทสะต่างๆนานาในการเดินจงกรมภาวนามาตลอดนั้นกลุ่มชายชะกันทั้งหลายนั้นเมื่อเห็นรูปกายหลวงพ่อสายทองยืนปรากฏบนผิวน้ำตรงหน้าจึงจำได้ทันทีว่าพระรูปที่ยืนลอยตัวอยู่บนผิวน้ำต่อหน้าต่อตาตนนั้นเป็นหลวงพ่อวัดห้วยกลุ่มชื่อหลวงพ่อสายทองเตชะทโมที่ตนขัดขวางท่านมาตลอดนั่นเองทุกคนถึงกับตกตะลึงมือเท้าตาค้างหยิบจับอะไรไม่ถูกอกสั่นขวัญหายตะลึงตกใจกลัวการเคลื่อนไหวร่างกายทุกสัดส่วนอวัยวะหยุดนิ่งดุจไม่มีลมหายใจยืนตกตะลึงแทบช็อกหัวหน้ากลุ่มกำลังจะเหวี่ยงแหกลับต้องยืนนิ่งเหมือนต้องมนสะกดไม่ให้เคลื่อนไหวใดๆตาเหลือกถาหลนปากค้างโดยไม่รู้ตัวตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อได้สติกลับคืนมาต่างกระวีกระวาดขนขวายกลับขึ้นฝั่งหัวหน้ากลุ่มจึงร้องตะโกนบอกเพื่อนๆที่กำลังเหวี่ยงแหหาปลาได้สติจึงรีบร้องบอกเพื่อนกลัวแล้วกลัวแล้วเลิกเฮ้ยพวกเราตั้งแต่กูเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นพระเข้าศีลสักทีพวกเราต่อไปนี้อย่าพากันมาเหยียบที่นี่อีกต่อไปเด้ออย่ามารบกวนท่านอีกเด้อนับตั้งแต่นั้นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสมควรต่างๆที่กระทำต่อหลวงพ่อสายทองก็ไม่เกิดขึ้นอีกจากที่เคยประพฤติปฏิบัติไม่เหมาะสมก็ยุติลงเพราะความตกตะลึงกลัวอกสั่นขวัญแขวนอยู่พักใหญ่แทบจับไข้หัวโกรนต่อเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นหลวงพ่อสายทองยืนเดินจงกรมบนผิวน้ำต่อหน้าในเวลากลางวันแสกๆต่อมาคนเหล่านั้นที่มีเจตนาไม่ดีทั้งหลายที่ได้มองเห็นหลวงพ่อสายทองเดินจงกรมบนผิวน้ำให้เห็นต่อหน้าต่อตาบางคนก็ได้รับกรรมป่วยเป็นมะเร็งบางคนก็กลัวจนขาดสติบางคนก็เสียชีวิตไปตามกรรมของตนต่อมามีชายหาปลาคนหนึ่งในกลุ่มนั้นได้นำเรื่องราวต่างๆที่พบเจอด้วยสายตาตนเองที่เห็นรูปกายหลวงพ่อสายทองยืนเดินจงกรมเดินอยู่บนผิวน้ำด้วยตาเปล่าได้นำเรื่องราวที่พบมาเล่าให้กับผู้คนต่างๆได้รับฟังโดยเฉพาะอาจารย์ตุ๋ยโรงเรียนบ้านลาดอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับว่าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็มีครั้งแรกนี่แหละที่เคยพบภายหลังต่อมาอาจารย์ตุ๋ยได้เดินทางร่วมคณะกับหลวงพ่อสายทองในคราวไปทำบุญที่วัดป่าถ้ำแสงธรรมอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬผู้เขียนก็อยู่ในเหตุการณ์ที่อาจารย์ตุ๋ยได้เล่าเรียนถวายให้หลวงพ่อสายทองทราบเรื่องราวต่างๆที่คนเห็นหลวงพ่อสายทองเดินจงกรมบนผิวน้ำดังกล่าวผู้เขียนจึงได้เรียนถามหลวงพ่อสายทองทำไมเป็นอย่างนั้นได้ล่ะครับหลวงพ่อสายทองพยักหน้ารับรู้แล้วก็เพียงปราบปรามทิฏฐิเขาเฉยๆบอกก็แล้วสอนก็แล้วก็ไม่เชื่อฟังเราจึงกำหนดจิตไปอยู่บนผิวน้ำเพราะรู้ว่าคนคนนี้และคณะเขาได้มาอยู่แถวๆนั้นเพราะพิจารณาแล้วคนคนนี้ต้องปราบแบบนี้จึงจะเอาอยู่ตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่กล้ามากวนอีกเลยขันติธรรมทำชีวิตให้งดงามชีวิตในสามณเพศบรรพชิตเพื่อการอยู่จบพรหมจรรย์ได้อย่างสมบูรณ์ผลนั้นหากผู้ไม่สามารถฝึกรักษาจิตใจตนเองได้การเป็นอยู่ย่อมทนทุกข์ทุรนทุรายกระวนกระวายในจิตจะอยู่ในเมืองก็ทุกข์จะอยู่ในป่าก็ทุกข์ไม่มีสิ้นสุดไหนจะทุกข์ลำบากในการปรับตัวอยู่ในธรรมวินัยที่เคร่งครัดมิให้ตนด่างพร้อยสมเป็นเนื้อนาบุญของโลกาให้ผู้คนชื่นชมศรัทธาเป็นสารณะอันอุดมกับทั้งต้องพักจนกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญคือผู้คนขันติความอดทนคือสิ่งที่ทนได้ยากกับหลายๆเหตุการณ์ที่หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมต้องพักจนประสบพบเจอมาตลอดแห่งชีวิตสามณะสิ่งที่ทำให้ท่านอยู่ได้ด้วยความงดงามในธรรมคือบทพิสูจน์แห่งขันติธรรมที่งดงามครั้งนั้นได้มีนายตำรวจนายหนึ่งเป็นตำรวจนอกรีดประพฤติตนไม่ดีงามได้เดินทางมายังวัดป่าห้วยกุ่มสมัยนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยอาการเมาสุราแล้วมาโวยวายลั่นวัดชอบเข้ามาพูดจารบกวนสมณกิจของพระเนรอยู่เป็นประจ
ญาติโยมที่มาช่วยงานก่อสร้างในวัดต่างเอือมระอานายตำรวจผู้นั้นแต่ดูเหมือนผู้คนไม่สนใจใยดีกลับยิ่งทำให้นายตำรวจผู้นั้นยิ่งได้ใจยิ่งเอะอะโวยวายดังลั่นสนั่นวัดคอยเดินตามรบกวนหลวงพ่อสายทองตลอดเวลาในขณะที่ท่านสร้างห้องน้ำนั้นนั่งฉาบพื้นปูนอยู่ตำรวจนายนี้ก็มาพูดต่อว่าตะคอกใส่หูรบกวนหลวงพ่อต่างๆนานาท่านก็กลับนิ่งเฉยกล่าวเพียงเหมือนยิ่งยุทำให้นายตำรวจนอกรีดนายนี้ยิ่งได้ใจทำนองข้ายิ่งใหญ่แม้แต่เจ้าสำนักแห่งนี้ก็ไม่กล้าสร้างพฤติกรรมเอื่อมระอาเช่นนี้อยู่เป็นประจำแต่หลวงพ่อสายทองกลับไม่ตอบโต้ใดๆเป็นการสอนลูกศิษย์ไปในตัวถึงความมีขันติในจิตเมื่อรู้แล้วข่มจิตได้ความโกรธก็ย่อมไม่มีรู้จักการปล่อยวางเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้หลวงพ่อสายทองเตชะธโมงดงามด้วยขันติธรรมทั้งภายในและภายนอกหลังจากนั้นไม่นานกรรมได้ตามสนองนายตำรวจผู้นั้นจำต้องลาออกจากราชการก่อนเกษียณอายุราชการหากไม่ชิงลาออกก่อนก็ต้องถูกทางการไล่ออกจากราชการหลวงพ่อสายทองครองตนด้วยสติแม้จะถูกผู้คนต่างๆมาสร้างความวุ่นวายให้ยั่วยุให้เกิดความไม่พอใจต่างๆนานาต้องอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นท่านให้เหตุผลว่าสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ต่อความใดๆหากไปต่อความสิ่งต่างๆที่เขาเหล่านั้นทำไว้ก็จะไม่เกิดผลกรรมกับเขาเพราะหากเราไปตอบโต้ก็เท่ากับไปต่ออายุให้เขาลูกแก้วประหลาดช่วงที่หลวงพ่อสายทองมาบำเพ็ญอยู่นะวัดป่าห้วยกลุ่มได้พรรษาที่3ด้วยความสงสารญาติโยมที่มาช่วยกิจกรรมงานต่างๆในวัดป่าห้วยกลุ่มแต่หลวงพ่อสายทองไม่มีสิ่งใดที่จะมอบให้จิตกำหนดจิตในใจเราอยากได้ลูกแก้วไว้สำหรับแจกญาติโยมด้วยกำลังกระแสจิตส่งออกไปกระทบเหล่าเทพเทวดาที่อยู่รายล้อมรอบในอาณาเขตวัดป่าห้วยกลุ่มสัมผัสรับรู้ได้ถึงความเมตตาต้องการเมตตาญาติโยมของหลวงพ่อสายทองภายหลังจากนั้นต่อมาเมื่อโยมได้ไปทำอาหารเพื่อนำมาถวายพระสงฆ์จึงได้ตัดได้เย็บปากถุงกระสอบข้าวสารออกเพื่อนำข้าวสารในกระสอบนำออกหุงเพื่อถวายพระสงฆ์แต่สิ่งที่ปรากฏเป็นความอัศจรรย์แก่แม่ขาวที่วัดนั้นคือเมื่อเปิดกระสอบข้าวสารออกมานั้นกลับพบสิ่งแปลกปลอมที่ปนมากับข้าวสารเมื่อนำออกมาตรวจสอบกลับได้พบว่าเป็นลูกแก้วกลมขนาดประมาณนิ้วก้อยสวยงามอยู่ในถุงมีจำนวนประมาณ 7-8 ลูกจึงนำมาถวายหลวงพ่อสายทองจึงได้มีลูกแก้วที่ต้องการนำมาแจกญาติโยมจนพอใจที่จะนำมาแจกเป็นของขวัญให้ญาติโยมต่อมาบางปีเมื่อหลวงพ่อสายทองคิดอยากจะได้ลูกแก้วอีกเพราะยังไม่พอแจกญาติโยมเมื่อโยมไปเปิดถุงข้าวสารออกกลับได้พบลูกแก้วอีกจำนวนมากเมื่อนำมารวมกันแล้วได้เกือบ40ลูกนับว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อสายทองที่เพียงคิดอะไรออกไปเท่านั้นจะเป็นเหมือนมีพลังบางอย่างไปดลใจให้เหล่าเทวดารีบดำเนินการจัดสรรหามาถวายอย่างนี้อยู่เสมอ